สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับบักทอกนะครับในเกมนะมันก็จะไม่เหมือนเยอะเลยนะครับอย่างเช่นเนี่ยมันจะไม่มีหยักตรงหน้านะแล้วก็จะไม่มีท่อครับสติกเกอร์นะแล้วตัวนี้ผมไม่ได้ดูแบบด้วยแบบผมดูคลิปพี่เขาแล้วมันก็จำได้พอประมาณนะแบบสติกเกอร์ตัวแรกอะมันไม่มีก็เลยใส่เป็นแถบขาวไปก่อนนะครับแล้วสวิงอาร์มันก็จะไม่เหมือนหน่อยนะเสื้อผ้าอะไรเสื้อสายชิวก็ไม่เหมือนนะหมวกกันน็อกก็จำไม่ได้นะก็เดี๋ยวเราไปเทสกันเลยครับเดี๋ยวผมขอปรับเสียงหน่อยนะมันดังหน่อยไปชมกันเลยเนี่ยนะฮะคงจะไม่ได้ยินนะเป็นมันตอนนี้ก็คงจะได้ยินแล้วนะอันนี้ผมทำเป็นเสียงแบบเสียงเป็นของแบบไม่ได้กะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเสียงพวกเหมือนเวฟเท่าผ่านะเสียงแบบนี้นะแต่ว่าก็เอามาใส่ให้มันเหมือนกับแปลงอะนะเหมือนกับไปแปลงมาเป็นดูกตินะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเราจะมาเทสรันให้ดูนะคันนี้บรรจุวิ่งอยู่140นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันแล้วเดินนะครับเดี๋ยวมือผมโดนเมื่อกี้ขอโทษด้วยครับไปชมกันต่อเลยนี่นะครับวิ่งอยู่140ต้นนะครับผมนี่ทำเหมือนใส่เกียร์นะครับทำเสียงแบบเหมือนกับเป็นเสียงเกียร์นะนี่นะมันจะตัดเสียงรถที่มันดังตัวนี้ดังตอนวิ่งตัดนะเนี่ยแบบอย่างนี้เดี๋ยวเรามาสอนทำเสียงเกียร์กันเลยครับผมก็นะครับตอนทำเสียงเกียร์นะก็เราก็จะกดอยู่3ตัวด้วยกันนะก็ตัวแรกก็เนี่ยนะครับเร่งความเร็วธรรมดาครับกดไปเลยนะฮะแล้วกดย้ำตรงนี้เฉยๆนะแบบเวลาเราตอนไหนเราจะแบบว่าใส่เกียร์นะแล้วก็กด2ตัวนี้นะเนี่ยเห็นไหม2ตัวนี้นะเนี่ยกดปักสมมติเราขี่แบบนี้นี่นะฮะมันก็จะไปทีนี้ให้เรากด2ตัวนี้พร้อมกันครับแล้วแต่เราชอบครับเราจะแบบตัดถ้าจะเอาแบบรถมันรอบตัดก็เอาไว้ตรงนี้นานๆแล้วค่อยมากดอันนี้นะปึ๊บแล้วก็กดปึ๊บแล้วก็กดเดี๋ยวเรามาชมกันอีกรอบนึงนะครับนี่นะครับเราก็ถ้าอยากได้รอบตัดนะนี่นะแต่ถ้าเราอยากได้แบบไม่ตัดรอบนะเดี๋ยวให้ฟังกันเลย
นะครับ ถ้าแบบตัดรอบมันก็จะยกหน่อยนะแต่ถ้าเรากดตัดรอบก่อนแล้วค่อยไปกดยกล้อมันก็จะไม่ลงเนี่ยก็จะยกขึ้นนิดเดียวแบบนี้นะครับแบบนี้นะฮะผมก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับกดตรงนี้มี3จุดด้วยกันที่กดครับผมเนี่ยนี่นะอันนี้เป็นเร่งความเร็วรถนะเป็นตัดรอบตัดนะอันนี้เป็นยกล้อนะถ้าจะใส่เกียร์ให้เรากดตรงนี้ไปธรรมดากดตรงนี้กดปั๊บแบบนี้นะฮะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์กันด้วยนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะครับที่ห่างหายกันไปนานแสนนานเลยนะฮะก็ผมกลับมาแล้วนะครับก็จะทำคลิปให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆเลยครับขอบคุณครับ